วันนี้เราจะพาเด็กๆมาฟังนิทานพรสามประการนะคะ นักป่าลึกแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมนีที่นั่นมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง สามีมีอาชีพเป็นคนตัดฟืน วันหนึ่งขณะที่กำลังจะลงมือตัดต้นสนยักษ์ เขาก็สังเกตเห็นนางฟ้าองค์เล็กบินวนเวียนอยู่ใกล้ๆต้นสนนั้น นางฟ้าพูดกับชายตัดฟืนว่าเธออาศัยอยู่ในต้นไม้นี้ ถ้าเขาไม่ตัดต้นสนต้นนี้เธอจะให้พรสามประการกับเขาและภรรยา นั่นคือหากชายตัดฟืนและภรรยาปรารถนาสิ่งใดเมื่อพูดออกมา สิ่งนั้นจะกลายเป็นจริง พูดจบนางฟ้าก็หายตัวไป ชายตัดฟืนดีใจมากและตัดสินใจไม่ตัดต้นสนนั้น ตกเย็นมา มีชายตัดฟืนรีบกลับบ้าน อย่างร่าเริงอารมณ์ดี ขณะนั้นภรรยาของเขากำลังเตรียมอาหารเย็น ฝ่ายสามีก็เล่าเรื่องพรสามประการให้ฟัง สองสามีภรรยาต่างก็วาดภาพถึงสิ่งดีๆที่จะได้จากพรของนางฟ้า ทั้งเสื้อผ้าแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินต่างๆ ทั้งคู่จึงดื่มไวน์ฉลองกัน ผู้เป็นภรรยาเห็นดังนั้นก็โวยวายว่าเธอทำอะไรลงไป เราต้องเสียพรไปหนึ่งข้อกับไส้กรอกเนี่ยนะ โอ๊ยฉันอยากให้ไส้กรอกนี้ไปติดที่จมูกเธอจริงๆเลย ทันใดมีเสียงปิ้งอีกครั้ง แล้วไส้กรอกก็ลอยขึ้นจากโต๊ะไปติดแน่นที่ปลายจมูกของสามี ในที่สุดทั้งสองก็ตกลงใจได้ภรรยาจึงบอกว่าขอให้ไส้กรอกหลุดออกไปจากจมูกของสามีฉันทีเถอะปิ๊งและแล้วไส้กรอกก็หลุดออกทันที ทั้งคู่โผล่เข้ากอดกันร่ำไห้ด้วยความเสียดายในพรทั้งสามประการที่พูดออกไปโดยไม่ทันคิด ซึ่งสุดท้ายพวกเขาก็ไม่ได้อะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว